แด่พระเจ้าเราขอคุ้มครองพระเจ้าทรงช่วยให้เรามาร่วมกันนมัสการและทำสุรเสียงของพระองค์มาจากอิสราเอลขอพระองค์ทรงจะตรัสให้เราอิทธิพลที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเองขอพระเจ้าทรงอวยพรทางผู้ฟังและผู้สอนต่อไปขอฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยให้เราทุกคนที่เติบโตขึ้นในพระเยซูคริสต์ต่อไปจนถึงสภาพของพระเยซูต่อไปองค์เวลานี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน안녕하십니까. สวัสดีครับ 저는 서울 구호교회에서 주님을 섬기는 김승만입니다. ข้าพเจ้าชื่อคิมซึงมันเป็นรับใช้ที่คริสตจักรกรุงคริสตจักรโรนะครับในกรุงโซลนะครับ 태국을 방문할 수 있는 기회를 주셔서 하나님께 진심으로 감사를 드립니다. ก็ขอบคุณพระเจ้าที่มาเยี่ยมมาประเทศไทยนะครับ 태국은 난생 처음으로 방문하지만은 แม้ข้าพเจ้าจะมาครั้งแรกในมาประเทศไทยนะครับ 예수 그리스도 안에서 형제 자매님들 만나서 정말 반갑습니다. ก็จะพบกันพี่น้องในพระคริสต์นั้นจะยินดีด้วยนะครับ 저는 첫 번째 시간으로 사도 바울의 1차 전도 여행을 마친 후 2차 전도 여행의 목적과 빌립보에서 일어난 구원의 역사를 살펴보고 교훈받기를 원합니다. วันนี้มาพูดถึงเป็นการประกาศอาจารย์เปาโลเองเป็นครั้งแรกที่เสร็จแล้วนะครับก็ก่อนถึงที่อยากจะประกาศที่ครั้งที่สองนะครับคืออะไรเป้าหมายอะไรและอยากจะเห็นประวัติศาสตร์ของพระเจ้าให้แก่พวกนั้นนะครับ 사도행전 15장 36절에는 사도 바울은 2차 전도여행을 준비하면서 바나바에게 우리가 주의 말씀을 전한 각 성에 다시 가서 형제들이 어떠한가 방문하자고 말씀합니다. ก็พูดถึงที่ในกิจการบทที่15ข้อที่36พูดถึงอาจารย์เปาโลเองเนี่ยกับก่อนถึงเตรียมให้ประกาศครั้งที่สองนั้นจะให้คุยกับบารานาบัสนะครับจะให้เราดูแลและจะเยี่ยมเยียมที่เคยประกาศแล้วนะครับ 바울은 신라를 택한 후에 1차 전도 여행지는 수리아와 길리기아로 다니면서 교회를 견고히 했습니다. ในเวลานั้นจะอาจารย์เปาโลเองเลือกให้เป็นซิลัสนะครับจะให้ที่เคยไปที่ประกาศครั้งแรกนะครับแม้จะเป็นซีเรียและคิลิกิอัสนะครับจะไปด้วยนะครับ 16장 1절에는 바울은 도베와 루스드라에서 젊은 노역자 디모데를 만났습니다. ในวันนั้นอาจารย์เปาโลเองนะครับเมืองทอเวสนะครับและลุสตรานะครับจะเจอกันเป็นผู้ลงงานที่ลุมนะครับเป็นทิโมธีนะครับ 디모데는 เจอกันเขา 루스드라와 이고니에서 칭찬을 받는 형제였습니다. ทิโมธีนั้นจะมีชื่นชมในเมืองลุสตราและอีโคเนียนนะครับ 즉 바울은 신라와 디모데란 동역자를 만나서 하나님의 복음을 전하게 되었습니다. ก็ในวันนั้นนะครับเขาจะผู้ลงงานไปซิลัสและกับทิโมธีนะครับเป็นผู้ลงงานด้วยและประกาศในเวลานั้นนะครับ 하나님의 일을 하게 될 때에 혼자 모든 일을 감당할 수 없습니다. แม้ว่าเราจะรวมงานของพระเจ้าที่ทำคนเดียวไม่ได้นะครับ 동역자가 절대적으로 필요하다는 뜻입니다. เราต้องการเป็นผู้ลงงานด้วยนะครับ 동역자가 필요한 이유는 ทำไมเราจะต้องการเป็นผู้ลงงานนะครับ 첫 번째 영적으로 서로 의지하게 된다는 것입니다. เราต้องที่ถือกันซึ่งกันและกันในวิญญาณนะครับ
선교 현장 참으로 외롭고 험난하며 위험과 어려움과 박해에 처할 수도 있습니다. แม้เราจะประกาศในต่างประเทศนั้นจะเป็นเงาและลำบากและอันตรายต่างๆนะครับ 이때 물론 하나님께 매달릴 수 있습니다. ก็ในวันนั้นเราก็ต้องการขอร้องจากพระเจ้านะครับ 그러나 동역자와 함께 기도하고 함께 위로하며 함께 용기를 주는 동역자가 큰 힘이 됩니다. แต่ที่เป็นผู้ร่วมงานที่ดีจะให้ช่วยกันอธิษฐานและหนุนใจกันและให้มีกำลังนี่คือเป็นมีกำลังขึ้นนะครับ 동역자와 함께 어려움을 나누고 แม้จะเป็นเบาการนะครับ 동역자와 함께 이겨낼 때에 เราจะใช้ชนะด้วยกันกับเขานะครับ 믿음이 더욱 굳건해지고 믿음의 진보가 나타난 줄로 믿습니다. ความเชื่อของเรานั้นจะโตขึ้นและยืนมั่นด้วยนะครับ 두 번째, 각자의 은사를 따라 섬깁니다. และรับใช้ในตามของพระท่านตัวเองนะครับ 말씀을 전하는 은사, แม้เป็นผู้สอนนะครับ 섬기는 เป็น 은사, การรับใช้บริการนะครับ 가르치는 และ 은사, การสอนนะครับ 위로하는 은사, การหนุนใจนะครับ 구제하는 은사, การช่วยเหลือนะครับ 다스리는 은사, การปกครองนะครับ 긍휼을 베푸는 은사 등이 있습니다. ก็เป็นของพระท่านที่เมตตาคนหนึ่งนะครับ 서로의 어떤 부족함을 보완하고 เราจะช่วยกันซึ่งกันและกันเสริมสร้างซึ่งกันและกันนะครับ 그래서 효과적인 사역을 할 수가 ถ้า 있습니다. ร่วมแล้วเราจะมีผลที่รับใช้ได้นะครับ 바울에게는 복음 전파의 열정과 지식이 있었고 แม้แต่อาจารย์โมโลนั้นเขามีความรู้ในพระคัมภีร์และประกาศนะครับ 실라와 디모데와 함께 할 때에 เมื่อเราร่วมงานกับติโมธีกับซิลัสนะครับ 하나님의 역사가 일어났던 것을 보게 됩니다. คือว่าการประวัติศาสตร์ขึ้นในของพระเจ้าได้นะครับ 세 번째, 사역의 확장과 지속성을 가능하게 합니다. คือว่าการพันธกิจใหญ่ขึ้นและให้ต่อเนื่องได้นะครับ 더 넓은 지역으로 복음이 전해지고 คือว่าประกาศเข้าเปอร์เซ็นต์ขยายขึ้นกว้างขึ้นนะครับ 또 믿음을 굳게 하는 일과 다음 세대를 양육하는 일을 맡습니다. ให้เขายืนมั่นในความเชื่อนะและให้เลี้ยงที่ดีนะครับ 특히 디모데와 같은 젊은 동역자를 세우는 것은 การตั้งขึ้นในติโมธีเป็นอย่างหนุ่มอยู่นะครับ 하나님 나라의 확장을 위한 귀한 씨앗인 것입니다. คือนี่เป็นอันนี้เหมือนที่มาเล็กที่ใหญ่ขึ้นในพันธกิจที่เริ่มต้นนะครับ 이렇게 동역자와 함께 하게 될 때에 เมื่อเราจะต้องทำด้วยกันกับผู้ร่วมงานนะครับ 사도행전 16장 5절에는 여러 교회가 믿음이 더 굳건해지고 믿는 성도의 수가 날마다 늘어났음을 보게 됩니다. และยืนมั่นในความเชื่อในแต่ละคริสตจักรและคนที่ได้รับความรอดจะมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ 즉 교회가 믿음이 더 굳건해지는 이유는 คือว่าคริสตจักรที่ความเชื่อที่ยืนมั่นได้นะครับ 복음을 전하는 것으로 끝나서는 안 된다는 것입니다. ต้องที่เป็นเข้าโปรเซสเท่านั้นไม่ได้นะครับ 복음의 지식 위에 진리의 말씀을 꾸준히 전해야 됩니다. พื้นฐานที่เป็นได้รับความรอดนะครับและให้เราเป็นหลักคำสอนของพระคัมภีร์ด้วยนะครับ 정기적인 성경 공부 모임과 แม้เราจะศึกษาพระคัมภีร์ประจำนะครับ 제자 훈련을 통한 양육에 힘써야 합니다. ให้ฝึกที่สร้างสาวกด้วยนะครับ 깊이 있는 어떤 설교와 개인적인 묵상을 가르쳐야 합니다. เราต้องสอนให้เป็นลำลึกของเทศนาและเขาส่วนตัวคือส่วนตัวที่เผ่าเดียวด้วยนะครับ 또한 믿는 성도의 수가 날마다 늘어나는 이유는 คือทำไมคนที่มีความเชื่อที่เยอะขึ้นไปเรื่อยๆที่สาเหตุนั้น 성도들이 서로 사랑하고 위로하고 격려했습니다. เราต้องรักกันซึ่งกันและกันและรุ่นใจกันต่างๆขึ้นในสังคมที่นั่นนะครับ 함께 동역하며 은사를 따라 교회를 섬겼습니다. เราจะร่วมรับใช้ด้วยกันและรับใช้นั้นจะตามของประธานของต้นนะครับ 서로 돌아보았습니다. เราจะช่วยกันซึ่งกันและกัน
성도들의 아픔을 함께 나누며 함께 기도했습니다. เราเบ่งเบากันที่ความเจ็บปวดและอธิษฐานด้วยนะครับ 사도 바울은 주님의 본을 따랐습니다. อาจารย์เปาโลนั้นจะเขาถามตามเป็นแบบอย่างของพระเยซูคริสต์นะครับ 성도들이 죄와 싸우고 거룩한 삶을 살도록 교훈했습니다. คือว่าให้สอนให้ธรรมิกชนต้องสงครามกับความบาปและชีวิตของเขาเป็นบริสุทธิ์ด้วย 서로 권면하고 서로 도왔습니다. เราจะนุ่นใจและช่วยกันซึ่งกันและกันนะครับ 또한 간증을 통해 믿음의 실제적인 모습을 함께 공유했습니다. คือเราจะให้แบ่งกันที่โดยทั้งความพยานนะครับและให้รู้จักกันซึ่งกันและกัน 그리하여 교회가 믿음이 더 굳건해지고 믿는 성도의 수가 날마다 늘어났다는 것입니다. ดังนั้นคิดจากที่จากความเชื่อที่ยืนมั่นขึ้นนะครับและคนที่ได้รับความรอดไปเรื่อยๆนะครับ 사도 바울은 2차 전도여행에서 소아시아로 가면 어떨까 이렇게 물었습니다. คือว่าอาจารย์เปาโลจะเสนอให้ที่เราไปที่เอเชียนะครับ 그러나 16장 6절에는 성령이 소아시아에서 말씀을 전하지 못하게 하였습니다. กิจกรรมบทที่16ข้อ6ว่าพระเจ้าไม่อนุญาตประกาศในเอเชียนะครับ 하나님, 그럼 우리는 어디로 가서 복음을 전해야 할까요? ดังนั้นเขาทูลขอพระองค์ว่าพระเจ้าทรงเราจะประกาศที่ไหนดี 바울 이래는 부르기아와 갈라디아 땅을 다녀갑니다. ก็เป็นผู้โรงงานของอาจารย์เปาโลนั้นคือคาลาเทียกับเป็นปุรกิอัสไปเวไปด้วยนะครับ 갈라디아를 지나서 무시아와 비두니아로 가고자 เขา 애썼습니다. จะพยายามจะเวไปที่คาลาเทียนะครับและถึงมาปิทูนิอัสนะครับเป็นทางเลือกของเอเชียนะครับ 그러나 예수의 영이 이를 허락하지 않았습니다. แต่พระวิญญาณของพระเยซูไม่อนุญาตเรื่องนี้ 바울은 하나님의 뜻과 인도하심을 구했습니다. อาจารย์เปาโลเป็นทูลขอน้ำพระทัยของพระองค์และยังไง 이제 무시아를 지나 땅끝 항구 도시인 드로아로 내려갔습니다. คือว่าเขาจะเวไปที่หลายอย่างนะครับเป็นคนท่าเรือของตุโรอัสนะครับ 성령이 예수의 영이 왜 아시아에서 말씀을 전하지 못하게 하였을까요? ทำไมวิญญาณของพระเยซูไม่อนุญาตประกาศที่ในเอเชียนะครับ 하나님께서는 자신이 직접 여시는 곳으로 가기를 원했습니다. คือว่าพระเจ้าจะอนุญาตและนำให้พวกอาจารย์เปาโลต้องไปที่ตามพระทัยของพระเจ้านะครับ 하나님께서는 항구 도시인 드로아에서 พระเจ้าทรงให้อยู่ในท่าเรือเป็นเมืองตุโรอัสนะครับ 올 2월 달에 튀르키예와 그리스 성지 순례를 한 적이 있는데 ข้าพเจ้าจะเคยไปที่เป็นปินตุรกีแล้วนะครับ 드로아가 트로이 목마가 있는 곳입니다. ตุโรอัสเป็นที่เป็นชื่อเสียงในที่เป็นเรื่องที่ก็ขึ้นหนึ่งนะครับ 그곳에서 에게의 바다를 바라보게 됐습니다. ในที่นั้นแล้วนะครับจะมองเห็นเป็นทะเลเอเคสนะครับ 바다 건너편에는 거대한 도시가 있었습니다. ตรงข้ามทะเลนั้นก็มีเมืองใหญ่ที่เห็นอยู่นะครับ 우리는 잘 알고는 사도행전 1장 8절에 성령이 너에게 임하시면 คือว่าเราจะตามที่รู้เป็นกิจการบทที่1ขอเป็นพระวิญญาณแสดงลงมากับท่าน 너희가 권능을 받고 예루살렘과 ท่านจะมีฤทธิ์ของพระองค์และรับฤทธิ์ของพระองค์ 온 유대와 사마리아와 땅끝까지 이르러 내 증인이 되리라. เยรูซาเล็มและแคว้นยูเดียและซามารียถึงแผ่นดินสุดปลายทางนะครับ 하나님의 말씀이 예루살렘에만 머물기를 원치 않았습니다. ก็พระวจนะของพระเจ้าจะดำรงในเยรูซาเล็มเท่านั้นไม่ได้นี่เป็นคือน้ำพระทัยของพระเจ้า 하나님의 말씀이 온 유대와 사마리아에만 머물기를 원치 않았습니다. พระวจนะของพระเจ้าในแคว้นยูเดียและซามารียก็ไม่ใช่หมดนะครับ
하나님의 말씀이 땅 끝까지 이르기를 พ 원했습니다. ระวจนะของพระเจ้าจะได้ถึงที่แผ่นดินสุดปลายทางนะครับ 땅끝 한국을 넘어 태국과 라오스까지 이르기를 원했습니다. เขาพูดถึงว่าอาจจะข้ามไปเกาหลีใต้นะครับและถึงเมืองไทยและถึงเมืองเราด้วยนะครับ 16장 9절에는 밤에 환상을 바울에게 보여주셨습니다. คือว่าบทที่16ข้อที่6ในกิจการนะครับคือกลางคืนนั้นพระเจ้าทรงให้เปิดเผยให้กับเปาอาจารย์เปาโลนะครับ 마게도냐 사람 하나가 서서 요청하되 คนที่มาเคโทเนียสนะครับเชิญเขา 마게도냐 즉 지금 그리스입니다만 건너와서 우리를 도우라. ตรงพวกท่านตรงคำมาหาเราและช่วยเรา 하나님께서 저 사람들에게 복음을 전하라 부르심을 받았습니다. คือว่าพระเจ้าจะให้ชี้แจงให้ว่าท่านก็ต้องประกาศกับตรงข้ามทะเลที่นั่น 성령께서 우리를 부르신 것을 인정하고 따르기로 하였습니다. ในฉะนั้นพวกอาจารย์เปาโลนั้นเขาเข้าใจที่พระเจ้าทุกเรื่องนี้และเชื่อฟัง 우리는 성령의 인도하심에 얼마나 민감합니까? คือชีวิตของเราจะให้ตอบให้กับการนำของพระเจ้าอย่างไรครับ 성령의 인도하심은 말씀을 묵상할 때 보여주십니다. การนำของพระวิญญาณนั้นเมื่อเราจะเผาเดียวเป็นพระวจนะของพระเจ้าจะชี้แจงให้เราได้นะครับ 성령의 인도하심은 기도할 때에 보여주십니다. และอธิษฐานด้วยนะครับ 그래도 못 알아들으면 환상을 통해서라도 보여주십니다. ถ้าเรายังไม่เข้าใจการนำของพระเจ้านั้นพระเจ้าจะให้โดยทางเป็นการนิมิตและผ่านด้วยนะครับความผ่านด้วยนะครับ 다른 길로 가려고 하면은 막아서라도 강권하십니다. ถ้าเลือกทางที่ไม่ได้นำพระทัยของพระองค์นั้นพระองค์ทรงปิดทางและนำให้บังคับด้วยนะครับ 우리는 여러 가지 결정을 하게 될 때에 하나님의 뜻을 구하며 แม้เรานั้นจะตัดสินใจที่ต้องทูลขอน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ 하나님의 인도하실 구하며 인도자로부터 조언을 구하며 และน้ำต้องการน้ำของพระเจ้าและขอช่วยเหลือเป็นผู้นำขี้จักด้วยนะครับ 성도들과 대화를 나누며 성령님께서 어떻게 인도하시는지를 잘 살펴봐야 할 것입니다. และเขาจะสามารถที่จะทำพี่น้องธรรมิกาชนนะครับและพระวิญญาณบริสุทธิ์นำให้ชีวิตของเรายังไงและเราจะศึกษาดูนะครับ 빌립보서 2장 12절에는 항상 복종하여 두렵고 떨림으로 너희 구원을 이루라. ฟิลิปปีบทที่2ข้อ12ว่าเราเชื่อฟังตลอดเวลาและเกรงกลัวพระเจ้าและสำแดงในความรอดของเรานะครับ 너희 안에 행하시는 이는 하나님이시니 คือว่ามีอะไรที่ทำให้เรานั้นเป็นตามพระเจ้านะครับ 자기의 기쁘신 뜻을 위하여 너희로 소원을 두고 행하게 하신다고 말씀하고 있습니다. พระเจ้าทำอะไรกับเรานี้เป็นต้องชื่นบานและให้มีความมังและช่วยเราด้วยนะครับ 바울 일행은 드로아에서 배를 타고 떠났습니다. คือพวกอาจารย์เปาโลนะครับเขาจะขึ้นไปท่าเรือเป็นตรัวสนะครับ 조금 전에 저는 2월달에 차를 타고 마게도냐 쪽으로 떠났습니다. ที่เดือนที่2ที่ผ่านมานะครับข้ามไปโรบัสในทะเลได้นะครับ 사모들에게로 직행하여 이튿날 네아폴리로 갔습니다. คือว่าเขาจะไปสมุทรเคสนะครับแล้วก็ถึงมาเป็นเนโปลีนะครับ 16장 12절에 마게도냐의 첫성 빌립보에 도착하여 수일이 지났습니다. คือว่าเขาถึงที่มาเคโดเนียนะครับแล้วก็หลายวันที่ผ่านมาแล้วนะครับ 안식일에 기도할 곳이 있을까요? 문밖 강가에 나갔습니다. ก็ข้อที่13ว่าเขาจะถึงแม้วันสะบาโตนะครับดังนั้นเขาจะหาเป็นสถานที่อธิษฐานนะครับ 그
강가에 앉아 모인 여자들을 발견하고 복음을 전했습니다. และเขาจะเจอกันที่ริมแม่น้ำมีผู้หญิงที่อธิษฐานอยู่นะครับแล้วก็ประกาศเขา 부아디라 시에 있는 자색 옷감 장사가 있었습니다. คือนี่เป็นอิงคนหนึ่งชื่อลีเดียนะครับก็มาจากเมืองเทียทิรานะครับเป็นคนไข้ผาสีม่วงนะครับ 하나님을 섬기는 사람 누디라라는 여자였습니다. เขาเป็นชื่อเป็นลีเดียนะครับ 그 루디아는 하나님께 준비된 영혼이었습니다. เขาเป็นเตรียมพร้อมแล้วมาจากพระเจ้านะครับ 우리 주위에는 하나님께서 준비한 영혼들이 많이 있습니다. แท้จริงพระเจ้าจะเตรียมให้เราแล้วมีหลายคนทั้งหลายอยู่รอบครอบเรานะครับ 그래서 우리가 복음을 전해야 할 이유입니다. นี่คือเป็นสายที่เราต้องประกาศให้กับผู้นะครับ 루디아는 사도 바울의 전한 복음을 들었습니다. ก็ลีเดียนั้นจะได้เข้าบทศึกของพระองค์จากอาจารย์โมโลนะครับ 이런 내용일 수 있습니다. คือว่าจะเป็นเรื่องนะครับ 너희 안에 이 마음을 품으라. จงมีน้ำใจ 곧 예수 그리스도의 마음이다. เหมือนพระเยซูนะครับ 예수님은 근본 하나님의 본체시다. พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่แท้ 그러나 하나님과 동등될 취할 것을 여기지 아니하였다. แต่พระเยซูนั้นไม่เท่าเทียมกับพระเจ้านะครับ 오히려 자기를 비워 종의 형체를 가지셨고 พระองค์ทรงให้เหมือนเป็นทาสนะครับ 사람들과 같이 되셨다. คือว่ายังเหมือนเป็นสภาพของมนุษย์นะครับ 사람의 모양으로 나타나셔서 คือว่าเขาขึ้นมาในสภาพของมนุษย์นะครับ 자기를 낮추시고 죽기까지 복종하셨다. พระองค์ทรงถ่อมตัวเองนะครับเชื่อความจนถึงจะตายนะครับ 세상죄를 지고 십자가에 피 흘려 죽으시고 พระองค์ทรงเบกความบาปของโลกนะครับและเลือดโลหิตจะไหลหมดนะครับแล้วก็สิ้นพระชนม์ 예수 그리스도의 피가 우리의 모든 죄를 사해 주셨다. โลหิตของพระเยซูนั้นให้อภัยโทษในความบาปของเราทุกอย่างนะครับ 사흘 만에 다시 살아나셨다. พระองค์ทรงวันที่3จะขึ้นมาจากความตายนะครับ 제자들 앞에서 승천하시면서 พระองค์ทรงขึ้นไปอากาศต่อหน้าอัครสาวกนะครับ 거처가에 되면 다시 오시겠다고 약속하셨다. พระองค์ทรงเตรียมพร้อมแล้วที่ในบนสวรรค์ก็เสด็จมาอีกครั้งหนึ่ง 하나님께서는 예수 그리스도를 지극히 높이셨다. พระองค์ทรงพระเจ้าทรงให้พระเยซูยกขึ้นนะครับ 예수 그리스도를 모든 이름 위에 뛰어나게 하시고 คือว่าพระเยซูเป็นที่นามที่สูงสุดนะครับให้ยกขึ้นนามที่สูงสุดนะครับ 하늘에 있는 자들과 땅에 있는 자들과 แม้เราอยู่บนสวรรค์และอยู่ในโลกนี้นะครับ 땅 아래에 있는 자들로 모든 무릎을 예수의 이름에 꿇게 하셨다. และทุกคนที่กลับลงต่อหน้าพระนามของพระองค์นะครับ 모든 입으로 예수를 주로와 시인하는 자마다 한 구원을 받는다. คนที่ยอมรับเป็นองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นจากเขาได้รับความรอดนะครับ 사도행전 16장 14절에 루디아는 바울이 전한 복음을 듣고 있을 때에 แม้ลีเดียนี้เป็นการประกาศของเปาโลนะครับอาจารย์เปาโล 주께서 루디아의 마음을 열어서 바울의 말을 따랐다라고 기록하고 있습니다. ที่นี่เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าให้เข้าไปหัวใจของลีเดียและเขาติดตามคำประกาศของเปาโลนะครับ 마음을 열어서 바울의 말을 따랐다는 뜻은 เขาก็เปิดใจที่เชื่อฟังคำตรัสของคำพูดของเปาโลนะครับ 예수 그리스도를 하나님의 아들이시며 나의 구원자 되심을 믿었습니다. เขาจะเชื่อพระคริสต์เป็นบุตรของพระเจ้าและพระเยซูทรงเป็นผู้ช่วยให้รอดของฉัน 예수 그리스도를 마음으로 영접하였고 입으로 신하였습니다. เขาต้อนรับพระเยซูคริสต์ในหัวใจและเขาจะที่
ได้รับการความรอดโดยทางปากของเขา 그래서 루디아는 그분의 뜻대로 살겠다고 고백한 것입니다. เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นที่ลีเดียอยากจะการดำเนินชีวิตต่อไปตามที่พระองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ 기존의 어떤 삶의 방식에서 진정으로 회개했습니다. เขาจะกลับใจไหมที่การดำเนินชีวิตเก่านะครับ 예수님처럼 생각하고 예수님처럼 행동하고 새로운 삶으로 변화되었습니다. เขาแม้ว่าเป็นความคิดและปฏิบัติตามนั้นคือเหมือนพระเยซูนะครับคือว่าเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขานะครับ 예수님을 주로 인정하고 เขายอมรับเป็นพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ 시인하였습니다. เขาก็ยอมรับด้วยนะครับ 16장 15절에는 루디아 집 모두 다 구원을 받고 침례를 받았습니다. ก็15นั้นก็บ้านของเขาทุกคนที่ได้รับการรับบัพติศมานะครับ 그런 후에 루디아는 바울 사도 일행에게 요청했습니다. และลีเดียนั้นจะขอเชิญอาจารย์พวกอาจารย์เปาโลนะครับ 만일 주를 믿는 자로 알거든 내 집에 들어와 유하라. คือว่าท่านยอมรับว่าข้าพเจ้าเป็นคนที่เชื่อในพระเยซูนั้นเชิญมาอยู่ด้วยกันกับพวกเรา 루디아는 사도 바울 일행에게 감사함으로 섬기며 접도했습니다. แม้แต่ชีวิตของลีเดียขอบคุณที่ประกาศเข้านะครับและรับใช้และปฏิบัติเขาด้วยปฏิบัติเพื่ออาจารย์เปาโลด้วยนะครับ 사도 바울 일행이 기도하는 곳에 또한 가다가 점치는 귀신 들린 여종 하나를 만났습니다. ก็แม้เขาจะกำลังจะไปอธิษฐานสถานที่อธิษฐานและคนที่มีสิ่งผีนะครับเป็นทาสของผู้หญิงนะครับ 그 주인들은 여종으로 말미암아 큰 이익을 얻고 있었습니다. คือเจ้านายของเขานั้นโดยทางทาสของผู้หญิงคนนั้นจะมีแรงมากกับสำหรับชีวิตของเจ้านายของเขา 그런데 그 점치는 여종이 바울 일행을 따라다니며 소리를 질렀습니다. แต่ยิ่งทาสคนนั้นจะติดตามเพื่อเปาโลเพื่ออาจารย์เปาโลนะครับแล้วก็เขาเสียงร้องว่า 이 사람들은 지극히 높은 하나님의 종으로서 구원의 길을 너희에게 전하는 자라. คือนี่ว่าคนเหล่านี้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้สูงสุดมาเราประกาศทั้งโอดแก่เราทั้งหลาย 귀신들도 하나님의 종을 알아봅니다. คือแม้แต่เป็นพยามารก็รู้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเหมือนกัน 우리는 영적인 분별력이 필요합니다. เราต้องการที่ให้เข้าใจในวิญญาณนะครับ 무엇이 하나님의 뜻이고 무엇이 하나님의 소리인지 อะไรที่เป็นสุรเสียงของพระเจ้าหรือไม่นะครับ 무엇이 귀신의 소리이고 무엇이 악한 영의 속삭임인지 อะไรที่เป็นคำพูดของงานพยามารนะครับ 우리는 참 잘 분별하는 지혜가 필요합니다. เราต้องควรจะรู้เรื่องนี้นะครับ 예수께서는 십자가에서 사단의 권세를 깨뜨리셨고 사망 권세를 이기셨습니다. พระองค์ทรงชัยชนะกับความตายมีอำนาจของความตายนะครับและชนะ 날마다 바울을 따라다니며 계속 외치자 바울의 힘이 괴로웠습니다. เขาจะติดตามเพื่ออาจารย์เปาโลไปหลายวันนะครับและอาจารย์เปาโลมีกวนมากนะครับ 그래서 여종의 귀신을 쫓아내기로 마음먹었습니다. และอาจารย์เปาโลตัดสินใจให้พี่สิงห์ไล่ออกจากเป็นยิ่งทัดคนนั้นนะ 예수 그리스도 이름으로 내게 명하노니 그에게서 나오라. ที่นี่คือบอกว่าเราจงออกมาจากเขาเราผีนั้นก็ออกมาในเวลานั้น 귀신이 여종에게서 즉시 나왔습니다. คือพยามารที่ล่าออกจากยิ่งทัดคนนั้นนะครับ 여종의 주인들 여러 명이 있었습니다. 주인들은 소득이 끊겼습니다.
ก็เป็นพวกเจ้านายมีหลายคนที่เขาไม่มีกำไรให้กับยิ่งทักคนนั้น 먹고 살 길이 막막했습니다. ขอแม้เขาจะไม่มีรายได้นะครับลำบาก 그래서 바울과 신라를 붙잡아서 장터의 관리들에게 끌고 왔습니다. และถูกจับไว้เป็นอาจารย์เปาโลและศิลาสให้เผาไว้เป็นข้าราชการนะครับ 장터에 있는 무리들이 일제히 일어나 소리쳤습니다. ก็พูดถึงที่อยู่ในเมืองนั้นจะมีกล่าวว่า 이 사람들이 유대인인데 우리 성을 심히 요란하게 한다. คนนี้เป็นเช่าอยู่แต่เขาจะเป็นมีทำไล่ให้เรื่องต่างๆขึ้นกับเรา 로마 사람인 우리가 받지도 못하고 행하지도 못한 풍속을 전한다라고 고발했습니다. เราเป็นเช่าโรงนะครับแม้เราจะติดตามไม่ได้แต่เขามีวัฒนธรรมสอนให้เรา 장터의 관리들이 발과 신라의 옷을 찢어버리고 매로 치라 명했습니다. และคนที่เป็นข้าราชการนี้ทำไล่ให้ชิดออกเป็นเสื้อของพวกอาจารย์เปาโลและปล่อยตีด้วยนะครับ 그래서 바울과 신라를 많이 때린 후에 옥에 가두고 간수들에게 든든히 지키라고 말했습니다. และปล่อยตีแล้วนะครับทุกเผาไว้ในติดคุกนะครับแล้วป้องกันดีๆนะครับ 바울과 신라가 깊은 옥에 갇혔고 그 발에는 착고가 든든히 채워졌습니다. เขาติดคุกแล้วและจะปิดบังคับให้เท้าของเขาพวกโซด้วยนะครับ 빌립보 감옥에서 한밤중에 바울과 신라가 함께 기도하며 함께 찬양을 드리게 될 때에 อยู่ในติดคุกนั้นนะครับอาจารย์เปาโลและศิลาสเป็นสารสนพระเจ้าและอธิษฐาน 하나님의 놀라운 역사가 일어났습니다. และมีวิธีของพระองค์ขึ้นมาอยู่ในคุกนะครับ 갑자기 큰 지진이 일어나고 본토가 움직였습니다. แผ่นดินไหวขึ้นแล้วก็ที่ดินก็อ้วนไหว 옥문이 다 열리고 모든 사람의 매 것이 다 벗겨졌습니다. ประตูคุกก็จะปลอดภัยแล้วนะครับเป็นมีบางอย่างที่พังลงนะครับ 간수가 자다가 깨어나서 옥문들이 열린 것을 보았습니다. เมื่อเป็นคนที่เผาทหารนะครับเขาจะเปิดประตูไว้ในคนบาป 이 간수는 죄수들이 도망한 줄 알고 칼을 빼서 자결하려고 했습니다. เขาเข้าใจว่าคนที่ติดคุกนั้นจะทุกคนจะหนีไปแล้วเขาจะอยากจะฆ่าตัวตาย 바울이 소리 질러 말하되 내 몸을 상하지 말라. 우리가 이제 다 여기 있다. อย่าให้ทำลายตัวเองเราไม่ได้ออกจากไปไหนอยู่ที่นี่แล้ว 간수가 등불을 가지고 뛰어 들어가서 เขาจะตะเกียงเอาไปในที่ติดคุกนะครับคุกนะครับ 무서워 떨면서 바울과 신라 앞에 엎드렸습니다. เขาจะเกรงกลัวต่อหน้าอาจารย์เปาโลนะครับ 바울과 간수가 바울과 신라를 데리고 감옥 밖으로 나갔습니다. ก็คนที่เผาคุกนั้นนำไปให้พวกอาจารย์เปาโลจะออกไปที่อื่นนะครับ 선생들이여, 내가 어떻게 하여야 구원을 받을까? จะให้ข้าพเจ้าเองจะได้ที่ได้รับความรอดถามกับเพื่อนอาจารย์เปาโล 주 예수를 믿으라. 그리하면 너와 내 집이 구원을 받으리라. จงวางใจพระเยซูดังนั้นได้รับความรอดในครอบครัวทุกคน 주의 말씀을 그 사람 간수와 그 집에 있는 모든 사람에게 전했습니다. และอาจารย์เปาโลจะประกาศให้กับคนที่บ้านของเขาและต่าง 또한 이렇게 복음을 전했을 수도 있습니다. ๆและอีกอย่างหนึ่ง 하나님이 약속하신 대로 이스라엘 위하여 구주를 세우셨다. พระองค์ทรงจะพระเจ้าสัญญาให้กับตั้งผู้ช่วยไอรอนเพื่อให้ชาวอิสราเอล 그 구주가 곧 예수 그리스도다. คือผู้ช่วยรอดคนนั้นเป็นพระเยซูคริสต์นะครับ 예수는 죽일 죄를 하나도 찾지 못하였지만은 แม้คนหนึ่งจะให้พระเยซูไม่มีการถูกฆ่าเสีย 빌라도에게 죽여달라고 말했다. แต่เช่าอยู่นั้นจะขอร้องที่ถูกฆ่าเสียพระเยซูนะครับ 성경에 그를 가르쳐 기록된 말씀을 다 응하게 한 것이다. คือพูดถึงเรื่องนี้นี่เป็นมีสำเร็จในผู้พยากรณ์ของพระพยากรณ์นะครับ 즉
친히 나무에 달려 그 몸으로 우리 죄를 위하여 죽으셨다. พระองค์ทรงยอมซื้อสิ่งประชนเพื่อเราในไม้กางเขน 나무에서 내려다가 무덤에 장사였다. เมื่อพระเยซูสิ่งประชนแล้วจะให้ส่งมา 하나님이 จากไม้ 죽은 กางเขน 하나님이 죽은 자 가운데 3일 만에 다시 살리셨다. แต่พระเจ้าทรงพระเยซูขึ้นจากความตายวันที่3นะครับ 곧 하나님이 예수 그리스도를 일으키셨다. คือว่าพระเยซูให้ยกขึ้นพระเยซูนะครับ 하나님께서는 พระเจ้ายก 하나님께서 ขึ้นให้ 살리신 พระเยซูนะครับ 하나님께서 살리시는 썩음을 당하지 아니하신다. คือพระเจ้าจะช่วยให้ประชุมอยู่นั้นเราไม่มีการติดสมนะครับ 이 예수를 힘입어 죄 사함을 받는 것이다. คือพูดถึงเราโดยสวมพระเยซูคริสต์และให้เราชอบทำได้ 예수를 힘입어 믿는 자마다 의롭다 하심을 얻는 것이다. คนที่เชื่อพระเยซูนั้นจะชอบทำได้ 간수와 그 집에 있는 모든 사람들이 사도 바울이 전한 복음을 들었습니다. แม้เป็นคนที่เผาคุกและบ้านของคนนั้นจะได้เข้าสู่ของพระเจ้านะครับ 마음으로 믿어 의에 이르고 입으로 신하여 구원을 받았습니다. เขาโดยเชื่อเป็นใจของเขาและยอมรับปากของเขาและได้รับความรอดนะครับ 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨다고 말씀했습니다. ผู้ใดที่ต้อนรับพระนามของพระองค์ก็ให้มีอำนาจเป็นผู้ของพระเจ้านะครับ 간수는 그 밤에 바울과 신라를 데려다가 그 맞은 자를 시쳐 주었습니다. ในวันนั้นคนที่เผาคุกนั้นจะให้อาบน้ำที่เจ็บปวดของพวกอาจารย์เปาโลนะครับ 간수와 온 가족이 다 침례를 받았습니다. คนที่เผาคุกและครอบครัวของเขารับบัพติศมาทุกคนนะครับ 간수는 바울과 신라를 데리고 자기 집에 올라가서 음식을 차려주고 접대하며 섬겼습니다. ก็แม้เป็นคนเผาคุกนั้นพาไปที่อาจารย์เปาโลและซิลัสเข้าบ้านของเขาและเลี้ยงอาหารด้วยและรับใช้ต่อ 섬김과 접대는 어찌 보면 복음의 통로이자 사랑의 근거입니다. การบริบัติการรับแขกนี้เป็นการถางของเข้าประเสริฐที่หลักฐานของความรักนะครับ 구원받은 기쁨을 주님을 향한 헌신과 이웃 사랑으로 드러낸 것입니다. เขาชื่นชมได้รับความร้อนที่ให้แก่รับใช้พระองค์และความรักที่ใหญ่ไปที่เพื่อนบ้านของเขา 예수님의 사랑의 정신을 실천한 것입니다. ก็พูดถึงที่เขานั้นจะให้ปฏิบัติตามความรักของพระองค์ให้แก่คนอื่นๆนะครับ 히브리서 13장 2절에는 손님 접대하기를 잊지 말라. 이로써 부지 중에 천사들을 대접한 이들이 있었느니라. ในบทที่13นี้คือเขารับแขกทุกสวรรค์นะครับแต่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ 접대의 중요성을 강조하고 있는 말씀입니다. คือนี่เป็นสิ่งสำคัญที่รับแขกนะครับ 우리의 섬김과 봉사가 주님의 사랑을 경험하는 첫 순간이 될 수 있습니다. การบริบัติและรับใช้นั้นเรามีประสบการณ์ที่ความรักของพระองค์ให้เรานะครับ 믿음 안에서 서로 섬기는 교회는 든든해집니다. คือว่าที่จักที่เข้มแข็งนั้นโดยมีการความเชื่อและรับใช้ซึ่งกันและกันนะครับ 성도들이 사랑 안에서 하나가 되게 합니다. ทำให้การชนที่อันนึงอันเดียวกันในความรักของพระเจ้านะครับ 섬김과 접대는 마음의 문을 열게 합니다. การรับแขกและการบริวารนั้นให้คนอื่นจะเปิดใจให้เรา 루디아가 나를 주 믿는 자로 알거든 내 집에 유하라 한 것처럼 คือเช่นเดียวกันนะครับลีเดียที่ยอมรับว่าถ้าท่านข้าพเจ้าเป็นคนเชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นท่านก็อยู่กับพวกเราบ้านของเรานะครับ 간수가 데려다가 시켜주고 자기 집에 올라가서 음식을 차려주는 것처럼 แม้เขานั้นจะให้ล้างและรักษา
ตัวของเปาโลและศิลานั้นเล่นเลียงด้วยนั้น 오늘날의 섬김은 마음의 문을 여는 첫걸음이 됩니다. การบริวารในปัจจุบันนี้นี่ให้คนอื่นจะเปิดใจให้เราเปิดใจพระเจ้านะครับ 우리가 병든 자를 찾아가고 경제적으로 어려운 이들을 돕고 แม้เราจะนุ่นใจให้คนที่ติดลบนะครับและช่วยเหลือคนยากจนนะครับ 홀로 사는 어르신과 소외된 이웃에게 따뜻한 관심을 보이는 것입니다. เราจนสนใจแสดงออกคนที่อยู่ดำเนินที่คนเดียวและผู้สูงอายุนะครับ 또한 기도로 섬기는 것이 또한 가장 강력한 섬김 중의 하나입니다. เราต้องอธิษฐานและช่วยกันซึ่งกันและกันนั้นเป็นการบริวารที่ยิ่งพลังนะครับ 간수와 온 집안이 하나님을 믿음으로 크게 기뻐했습니다. แม้เป็นคนเผาคุกนะครับและครอบครัวของเขาเชื่อพระเยซูและเชื่อบานต่อนะครับ 16장 40절에는 바울과 신라가 옥에서 나와 루디아의 집에 들어가서 형제들을 만나 보고 위로하고 갔습니다라고 기록하고 있습니다. ที่นี่เป็นข้อที่40ว่านะครับท่านทั้งสองคนจงออกไปจากคุกแล้วได้เข้าไปในน้ำของนางลีเดียเมื่อพบเพื่อพี่น้องก็พูดจานุนใจเข้าแล้วก็ลาไป 우리 이 시간 빌립보서 2장 1절로 4절을 함께 읽기를 원합니다. อยากจะให้บทพระคำนะครับฟิลิปปีนะครับฟิลิปปีบทที่2 그리스도 안에 1-4 무슨 นะ 권면이나 사랑의 위로나 เพราะฉะนั้นถ้าได้รับการเล้าใจประกันได้ในพระคริสต์ถ้ามีการนุ่นใจประกันได้ในความลับถ้าเรามีส่วนประกันได้กับพระวิญญาณ 2절 4절까지 ถ้าเราส่วนประกันได้กับพระวิญญาณถ้ามีการรักใครเอ็นดูและเห็นอกเห็นใจประกันได้ 어찌 보면은 빌립보서 2장 1절로 4절까지가 지금까지 제가 말씀드린 그 부분을 요약하고 있지 않나 그렇게 생각을 하게 됩니다. ผมจะคิดได้แล้วว่าฟิลิปปีบทที่2ข้อที่1ถึง4นี้เป็นที่เรื่องกับคำสอนของข้าพเจ้าที่ทั้งหมดอยู่ในตรงนั้น4ข้อนั้น 우리는 지금까지 신라와 디모데를 통하여 동역자가 필요하다는 것을 살펴보았습니다. ก็เมื่อเราจะสังเกตดูแล้วว่าศิลากับโดยทั้งศิลากับติโมธีต้องการเราผู้ร่วมงานนะครับ 1차 전도 여행지를 돌아다니며 믿음을 더욱 굳건하게 했던 것을 살펴보았습니다. พวกเขานั้นจะกำลังเยี่ยมเยียนที่กับการประกันแรกในการให้เขายืนมั่นในความช่วยยืนมั่นในความเชื่อด้วยนะครับ 우리의 생각이 아니라 성령님의 인도하심을 살펴보았습니다. เราจะเห็นได้การน้ำของพระวิญญาณนะครับไม่ได้เป็นความคิดของเราเองนะครับ 귀신 들린 여정을 통해서 영적인 분별력을 필요하다는 것을 살펴보았습니다. โดยทางที่อิงที่ติดผีนะครับคือว่าเราจะต้องการรู้กันน้ำของพระวิญญาณนะครับ 준비된 루디아라는 그 여자를 통해서 지금도 준비된 영혼들이 많이 있음을 살펴보았습니다. คือโดยทั้งชีวิตของลีเดียนะครับคนที่เตรียมพร้อมแล้วจะได้รับการความรอดนะครับ 루디아와 또
그 한 사람이 아니라 루디아와 그 가족과 또 간수와 그 집에 있는 모든 사람에게 복음을 전했습니다. เขาพูดถึงที่ประกาศให้ที่ทุกคนในครอบครัวของลีเดียและเป็นคนเผ่าผูกนะครับ 섬김과 그 접대는 믿는 자의 기본이며 사랑의 증거이기도 합니다. การบริวารและการรับเข่งนั้นเป็นพื้นฐานที่คนที่เชื่อในพระเยซูนะครับ 여기에 계신 태국 교회와 라오스 교회 성도님들이 복음의 제사장으로서 คือว่าคนที่อยู่ในแม้ว่าเป็นธรรมิกชนของประเทศไทยและเรานั้นเป็นปุโรหิตที่เข้าโพสต์นะครับปุโรหิตของเข้าโพสต์นะครับ 하나님께서 주신 복된 소식을 증거하며 เราจะหลักฐานที่พระองค์ทรงประทานให้เรานะครับ 하나님께서 주신 사명을 감당하며 เราจะต้องยอมรับเป็นการทุกพระเจ้าเลือกให้เรา 예수 그리스도 안에서 걸어가고 흠이 없는 성도들로서 성숙해 가기를 진심으로 기도합니다. อยากให้อธิษฐานเพื่อพี่น้องทุกท่านนะครับจะไม่มีการตำหนิในชีวิตของเขานั้นเป็นที่บริสุทธิ์ต่อไปในพระเยซูคริสต์นะครับ 감사합니다. ขอบคุณครับ แล้วก็30 นาที 20 นาทีนะครับ ก็กินเร็วๆได้ใช่ไหมครับ